ชื่อโอมนะครับอุปถัมภ์รัตนสุภาก็เป็นสถาปนิกทำงานอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่ประมาณเกือบ10 ปีฮะก็ตอนนี้ก็กลับมาอยู่เมืองไทย A53 มันมาจากรหัสผมที่ศิลปากรตอนเรียนปริญญาตรีมันเป็นความบังเอิญมันตรงกับรหัสของซอยอรุณวรินทร์53ก็เลยใช้ชื่อว่า Atelier 53 หรือ Studio 53ผมมีความจำเป็นต้องใช้พื้นที่ในการทำงานก่อนหน้านี้ก็ใช้ co-working space ทั่วไปครับทำงานเหมือนฟรีแลนซ์แต่พอเริ่มทำงานวิชาชีพจริงจังขึ้นเนี่ยก็เลยคิดว่าพื้นที่ทำงานสำคัญตึกนี้ซื้อมาเมื่อ4 ปีแล้วครับตึกแถวแต่มันติดดินเนี่ยมันปลูกต้นไม้ข้างล่างได้ปลูกต้นไม้ดาดฟ้าได้รู้สึกว่าการใช้พื้นที่มันดูมีความรู้สึกเป็นบ้านเนื่องจากว่าเรามีคอนแทคซึ่งเคยไปทำงานตอนที่อยู่ฝรั่งเศสก็เลยมีฮ็อบบี้บิสเนสเล็กๆกำลังเซตงานว่าจะได้งานที่เวียดนามเป็นงานออกแบบโรงแรมรีสอร์ทหรือเปล่าพอเราทัวร์แล้วว่าเราได้งานแน่นอนแล้วก็เซตพื้นที่ของตึกนี้ชั้น2ให้เป็นออฟฟิศก่อนหลังจากมีพื้นที่ทำงานแล้วก็ทำงานต่อเนื่องไปสักปี2 ปีก็คิดว่าเฮ้ยพื้นที่ทำงานที่คุณภาพชีวิตดีทำให้คนร่วมงานรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตดีทำงานให้เขารู้สึกมีฟีลลิ่งว่า1ให้เขาคิดว่าเขากำลังทำฮ็อบบี้ที่เขามีความสุขอยู่ไอเดียมันจะมาตอนที่เขารู้สึกว่ามันไม่ไปสตริกไปเฟรมไอเดียเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างๆมันก็ควรจะเป็นอะไรที่เป็นคาเฟ่เป็นอะไรที่เป็นบรรยากาศที่เขารู้สึกผ่อนคลายตอนผมอยู่ปารีสนะงานหลายงานที่ออฟฟิศผมได้มาจากสเก็ตในใบเสร็จร้านกาแฟก็นั่งทำงานร้านกาแฟบางทีนั่งอยู่ครึ่งวันเลยจนตอนนั้นลูกค้าเอาด้วยลูกค้าไม่ไปประชุมที่ออฟฟิศลูกค้านั่งร้านกาแฟอยู่ทั้งวันเลยจนตอนหลังเจ้านายเอาด้วยคือไอเดียมันจะมาตอนที่เรารู้สึกมีความสบายใจมากกว่านั่งโต๊ะทำงานเพราะงั้นสังคมก็จะเป็นโซเชียลิสต์นิดๆแล้วผมก็คิดว่าบรรยากาศนั้นดีผมอยากให้มันเกิดขึ้นแนวคิดก็คือฟังก์ชันมาก่อนคือเป็นพื้นที่ที่ต้องการพื้นที่ทำงานหลังจากนั้นมันก็ค่อยผ่อนคลายว่าเฮ้ยเองจะทำงานอย่างเดียวไม่ได้นะคนมันต้องพักบ้างแล้วเวลาพักของคนไม่เหมือนกันคนมันควรจะมีความยืดหยุ่นพอมันลงตัวมากขึ้นชั้น3มันเคยเป็นห้องโล่งๆเพราะว่าบางทีเราจะมีแขกเป็นพาร์ทเนอร์จากเวียดนามหรือว่าเพื่อนๆต่างชาติหรือว่าแม้แต่ญาติพี่น้องเราเข้ามาพักก็เลยปรับชั้น3เป็นห้องนอนก็ใช้วิธีกั้นห้องใช้เทคนิคนิดหน่อยมันจะได้ห้องนอนเล็กๆห้องหนึ่งแล้วห้องรับแขกใหญ่ๆห้องหนึ่งห้องรับแขกเรากะว่าเราต้องการให้เป็นพื้นที่ loft spaceงานในดิเลกนอกจากทำงานส่วนใหญ่ก็ดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือไลฟ์สไตล์คือเล่นดนตรีครับเคยเล่นอาชีพก็เล่นมีวงเล่นซ้อมดนตรีก็ปรับห้องทำงานตัวเองให้เป็นห้องซ้อมดนตรีสอนลูกเล่นดนตรีอาคารนี้โครงสร้างดีเพราะนั้นมันสามารถจะต่อเติมดาดฟ้าโดยใช้โครงสร้างเบาได้เพื่อไม่ให้ผิดกฎหมายมันก็เลยยังเก็บความเป็นดาดฟ้าที่มันเคยอยู่ชั้น3ตอนนี้มันไปอยู่หลังคาชั้น3มีปาร์ตี้ได้ก็มีห่วงยางเป็นสระว่ายน้ำให้ลูกกระโดดน้ำบนดาดฟ้าได้พยายามให้อาคารนี้เป็นคอมเพล็กซ์ตอนแรกมันจะเป็นแค่ที่ทำงานตอนหลังเป็นอันนี้ส่งว่าได้ที่พักไม่คิดว่าผมจะมาพักอยู่อย่างนี้ก็โอเคผมแฮปปี้ดีนะผมเคยเรียนเรื่องผังเมืองเกี่ยวกับแวนคูเวอร์แล้วก็ผมก็บินไปดูที่แวนคูเวอร์สเกลมันเล็กกว่ากรุงเทพเยอะครับแต่มันจะมีโซนเก่าโซนใหม่โซนเก่าของเราอย่างเช่นตลาดน้อยนั่นแหละฮะมันหายากนะฮะที่จะมีอัตลักษณ์อย่างนั้นไอ้คำว่าย่านนี่สำคัญกรุงเทพจะสวยขึ้นถ้าเรามี sense of district คือการที่อยากจะแบบเป็นเจ้าของย่านตัวเองแล้วอยากทำย่านให้ดีขึ้นมันจะมีก๋วยเตี๋ยวที่ขายช่วง 7 โมงถึง 9 โมงก๋วยเตี๋ยวป๊อกคืออร่อยมากคือขายมา50 ปีแล้วถ้าเกิดผมซัพพอร์ตเขาได้ก็ซัพพอร์ตเขามันยังเป็นยูโทเปียได้ความสุขมันไม่ได้เกิดจากที่ผมอยู่กันในพื้นที่ภายในของตึกผมไงผมก็สัมพันธ์กับคนอื่นไอ้ส่วนที่เป็นพื้นที่สาธารณะเราต้องคำนึงถึงมันให้มากหมายความว่าไงหมายความว่าต่อให้คุณจะรีโนเวท property ของคุณเองแต่คุณก็ต้องคำนึงถึงเพื่อนบ้านด้วยถ้าสังเกตจะเห็นฟุตบาทตรงด้านหน้าผมทำให้เพื่อนบ้านให้น้องมานั่งรออย่างน้อยน้องเขาได้มานั่งรอน้องทีมงานให้คนที่ขับแกร็บเขาก็มาท้าพักแล้วก็ดูเขาจะไปตรงไหนยังไงให้แมวมันนอนตรงกระถางต้นไม้มันแค่70 เซนติเมตรที่ยื่นไปตรงนั้นถ้าคุณรู้จักให้สังคมเล็กๆน้อยๆนอกจากว่าคุณทำของตัวเองภายในด้วยฟาสาดให้สวยแล้วเมืองจะน่าอยู่